คลิปนี้นกจะมาสาธิตวิธีการชำยอดตอริดเทโรจะมีวิธีการทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะนี่เป็นยอดของตอริดเทโรนะคะที่นกกราฟกับหัวไม้แล้วปาดยอดออกมาค่ะก็จะเหลือยอดเขาแบบนี้นะคะยอดแบบนี้สามารถที่จะนำไปชำให้เป็นต้นใหม่ได้ค่ะจะเห็นได้ว่านกเหลือส่วนยอดไว้เยอะหน่อยนะคะเพื่อที่เราจะได้ตอริดเทโรอีกต้นหนึ่งนั่นเองนะคะการจับไม่ควรที่จะจับลงไปอย่างนี้นะคะอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะจับมือเปล่าก็จับที่หนามของเขานะคะแต่ถ้าเรากลัวก็ให้ใช้กระดาษหนาๆนะคะรองจับนะคะการชำนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะนกก็จะลองก้นกระถางด้วยหินภูเขาไฟค่ะจากนั้นก็จะใส่ดินปลูกแคคตัสต้นปกติลงไปเลยนะคะทำเหมือนกับการปลูกแคคตัสค่ะใส่ปุ๋ยออสโมโคสแล้วก็ใส่สตาร์เกิลจีเพื่อกันเพลี้ยกันแมลงนะคะก่อนที่จะนำมาชำนกผึ่งแผ่ไว้ประมาณ7 วันแล้วนะคะก็คือ1 อาทิตย์เป็นอย่างน้อยค่ะจากนั้นเราก็วางลงไปหมุนลงไปนิดนึงนะคะเพื่อที่จะจัดตำแหน่งให้อยู่ตรงกลางต้นจะได้ตรงๆเวลาที่ยอดเขาเดินขึ้นมานะคะเสร็จเรียบร้อยก็โรยหน้ากระถางด้วยหินหรือว่าจะเป็นดินอะคาดามะเหมือนนกก็ได้นะคะแล้วแต่ว่าเรามีอะไรที่บ้านก็ใช้ได้ค่ะเพื่อที่จะไม่ให้น้ำกระเด็นเวลาที่เรารดน้ำนะคะแล้วก็พยุงลำต้นเขารดน้ำลงไปได้เลยเพราะว่าตอนที่เรานำมาชำวันนี้เราพักไว้แล้ว7 วันนะคะรดน้ำทีละน้อยๆนะคะแต่ว่ารดทุก 3-4 วันครั้งหนึ่งตั้งวางไว้ในที่แดดรำไรค่ะถ้าได้แดดรำไรยาวๆรากก็จะมาเร็วมากๆนะคะหลังจากที่เราปักชำไว้3 เดือนแล้วนะคะเดี๋ยวนกจะสาธิตให้ดูว่ารากเนี่ยมาได้ขนาดไหนแล้วแต่ถ้าเพื่อนๆชำนะคะไม่จำเป็นจะต้องดึงหรือว่าขยับแบบนกนะคะปล่อยให้เขาโตขึ้นไปได้เลยค่ะสังเกตเอาที่ยอดนะคะถ้ายอดเขาเป็นยอดใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็คือรากมาแล้วนะคะอันนี้คือ3 เดือนรากก็จะได้ประมาณนี้นะคะบางคนก็อาจจะบางต้นก็อาจจะได้ยาวกว่านี้เยอะกว่านี้นะคะแล้วแต่นะคะแต่ก็คือรากมาแน่นอนค่ะแบบนี้ก็คือเราจะได้ตอริดเทโรต้นใหม่เพิ่มอีก1 ต้นนะคะจากการชำยอดของเขานะคะต้นของเขาเนี่ยเรานำไปกราฟยอดก็ยังนำมาชำได้ต้นใหม่ขึ้นมาอีกค่ะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะว่าต้นที่นกไปกราฟเนี่ยเป็นยังไงนะคะนี่คือต้นที่นกตัดยอดนะคะแล้วนำมากราฟกับแมมลินต้านะคะออกหน่อมาแบบนี้จริงๆแล้วไม้เขาก็จะต้องส่งให้กับหน่อแล้วก็หัวลินต้าด้วยแต่นกก็อยากได้หน่อริเทโรเดี๋ยวจะเลี้ยงไปอีกสักพักหนึ่งแล้วก็จะตัดหน่อมาชำใหม่นะคะตอริเทโรนะคะก็เหมาะที่จะนำมากราฟกับหน่อแมมลินต้าที่มีหัวขนาดใหญ่เพราะว่าท่อน้ำเลี้ยงของริเทโรเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะส่วนตัวนกนะคะคิดว่าตอริเทโรก็เป็นอีกตอหนึ่งที่ส่งหัวไม้ได้สวยนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆที่กราฟตอริเทโรรอบหน้าก็อย่าลืมเหลือยอดนะคะเอาไว้ชำด้วยค่ะเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะหรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะนกขอฝากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube วิชุรดาการ์เด้นเ
พื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทายพูดคุยกับนกได้ที่ Facebook วิชุรดาการ์เด้นได้เลยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ